สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กถาดหรือเค้กตากสไตล์เกาหลีค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือกดส่งหัวใจในคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มแรกเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาเตรียมส่วนผสมสำหรับตีส่วนผสมได้เลยค่ะเริ่มจากการใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในโถค่ะจากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปค่ะแป้งเค้กเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็คนน้ำตาลและแป้งให้เข้ากันค่ะต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใส่ไข่เบอร์2จำนวน4ฟองค่ะตอกไข่ทีละ1ฟองแล้วใส่แป้งไปในโถค่ะแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1ฟองหากว่าเจอไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะต่อไปให้ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ก็นำไปใส่เครื่องตีได้เลยค่ะเปิดเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับต่ำไปจนถึงระดับสูงค่ะตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะเป็นสีครีมอ่อนหรือสีขาวและมีความข้นค่ะจะใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ5นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ของแต่ละท่านด้วยนะคะพอได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดโถจากนั้นให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำค่ะและทยอยใส่นมสดลงไปเทไปเป็นสายทำตามคลิปเลยนะคะใส่จนกระทั่งนมสดหมดค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1นาทีค่ะต่อไปให้เราใส่เป็นน้ำมันค่ะจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเทเป็นสายลงไปในส่วนผสมค่ะแล้วก็ตีต่อไปอีก1นาทีค่ะหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสามารถใช้น้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าได้ค่ะเมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดค่ะถาดที่ใช้เป็นขนาด 7x7x 2.5 นิ้วค่ะวางกระดาษรองอบด้านล่างใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะจากอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจะใช้เวลาอบที่ประมาณ25นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็คว่ำไว้พักไว้ให้เค้กเย็นค่ะระหว่างนี้เราไปทำซอสราดหน้าเค้กกันค่ะจะชวนทำเป็นซอสมะม่วงและสาวรสนะคะใช้สาวรส3ลูกค่ะแล้วก็ใช้มะม่วงครึ่งลูกค่ะจะใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะทั้ง2อย่างนี้จะชั่งน้ำหนักได้150กรัมค่ะหั่นมะม่วงออกเป็นชิ้นเล็กและคว้านเมล็ดและน้ำสาวรสออกมาใส่ถ้วยไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะนำ2สิ่งนี้ไปปั่นรวมกันค่ะสามารถปรับความเปรี้ยวความหวานได้ตามใจชอบนะคะจะใช้สาวรส3ลูกค่อนข้างเปรี้ยวเลยค่ะส่วนมะม่วงเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สุกก็จะหวานแล้วก็หอมค่ะเมื่อนำไปปั่นรวมกันเขาก็จะหอมมากๆเลยค่ะหั่นมะม่วงออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเขาจะได้ปั่นได้ง่ายค่ะต่อไปก็นำส่วนผสมทั้ง2อย่างนี้ไปปั่นรวมกันในเครื่องปั่นค่ะจากนั้นใส่น้ำต้มสุกลงไป100กรัมค่ะเปิดเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นสาวรสและมะม่วงให้เข้ากันค่ะเมื่อปั่นจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่ภาชนะค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะคนให้เข้ากันจนแป้งละลายดีนะคะจากนั้นก็เปิดเตาได้เลยค่ะจะใช้ไฟอ่อนนะคะ
กวนส่วนผสมด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและมีความข้นเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้ก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นได้เลยค่ะต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะวันนี้จะใช้เป็นแบบ non dairy นะคะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูเมื่อขึ้นฟูดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำวิปปิ้งครีมไปปาดบนเค้กกันค่ะเค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากพิมพ์ค่ะดึงกระดาษที่รองอบออกแล้วก็สไลด์เค้กเป็น2ชั้นค่ะหรือถ้าเพื่อนๆจะไม่สไลด์ก็ได้ค่ะนำส่วนล่างนะคะวางไปในพิมพ์เดิมค่ะจากนั้นนำวิปปิ้งครีมที่เราตีมาใส่ถุงบีบแล้วก็บีบลงไปบนหน้าเค้กค่ะดูตามคลิปเลยนะคะบีบจนทั่วแล้วก็ใช้ไพ่ปาดให้เรียบค่ะเสร็จแล้วก็วางเค้กอีกชั้นหนึ่งทับลงไปค่ะแล้วก็บีบวิปปิ้งครีมให้ทั่วบนหน้าเค้กบีบจนทั่วแล้วก็ใช้ไพ่ปาดหน้าเค้กให้เรียบค่ะจากนั้นก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวประมาณ 30-60 นาทีค่ะเมื่อเค้กเซ็ตตัวดีแล้วและซอสสับปะรดมะม่วงของเราก็หายร้อนแล้วนะคะเราก็นำซอสมาราดบนหน้าเค้กได้เลยค่ะตักซอสที่เย็นสนิทแล้วมาราดบนหน้าเค้กแล้วก็ใช้ไม้พายหรือสปาตูล่าปาดให้เรียบค่ะซอสที่นำมาราดจะไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปถ้าเหลวเวลาที่ตักเขาก็จะล้นแล้วก็ไหลออกมานะคะแต่ถ้าข้นเกินไปก็จะทำให้ปาดยากค่ะจากนั้นเราก็มาตัดแบ่งเค้กกันเลยค่ะใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะแล้วก็ใช้มีดกรีดลงไปตามที่เราวัดค่ะจะตัดแบ่งออกเป็น9ชิ้นนะคะเทคนิคในการตัดเค้กให้เรียบสนิทนะคะให้เพื่อนๆนำมีดไปจุ่มในน้ำร้อนค่ะแล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็นำมาตัดเมื่อจะลงมีดครั้งต่อไปก็ให้เราเช็ดให้สะอาดก่อนนะคะต่อไปเรามาหั่นมะม่วงที่เหลืออีกครึ่งลูกค่ะปอกเปลือกให้หนาหน่อยเพื่อที่มะม่วงจะได้ไม่ดำนะคะจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดเต๋าค่ะเราจะนำเนื้อมะม่วงนี้ไปตกแต่งด้านบนของเค้กค่ะเพื่อความสวยงามนำชิ้นมะม่วงไปตกแต่งบนหน้าเค้กได้ตามใจชอบเลยนะคะเพียงเท่านี้เค้กตักสไตล์เกาหลีหน้าซอสมะม่วงสับปะรดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะวิธีการตักไม่ยากนะคะจะใช้สปาตูล่าและไม้พายช่วยหนีบยกขึ้นมาตามคลิปเลยค่ะเค้กตักสไตล์เกาหลีสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะเนื้อเค้กนุ่มละมุนหอมอร่อยราดด้วยหน้าซอสมะม่วงสับปะรดเปรี้ยวหวานอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆต้องลองทำกันดูนะคะพูดแล้วก็น้ำลายสอวันนี้แจ็คชิมไปหลายชิ้นเลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ